ปี 2024 นี้ค่ะ Well Me Up เอาใจมนุษย์เงินเดือนทุกคนนะคะกับซีรีส์เรื่องเงินต้องรู้ของมนุษย์เงินเดือนนะคะซึ่งทุกวันสุดท้ายของแต่ละเดือนค่ะเราจะนำเสนอเรื่องเงินที่มนุษย์เงินเดือนทุกคนต้องรู้ไล่ดูไปตลอด 12 เดือนได้เลยนะคะอย่างตอนแรกนะคะวันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะว่าเงินเดือนออกบอกอะไรเราบ้างซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยดูสลิปเงินเดือนเลยด้วยซ้ำหรือบางคนตั้งคำถามนะคะว่าทำไมเงินที่ตกลงกันไว้กับเงินที่เข้าบัญชีไม่เท่ากันรวมถึงสิ่งที่ควรทำในวันเงินเดือนออกมีอะไรบ้างไปติดตามกันได้นะคะกับซีรีส์เรื่องเงินต้องรู้ของมนุษย์เงินเดือนค่ะเงินเดือนออกอย่าดูแค่ยอดเงินเมื่อเงินเดือนออกหลายคนอาจจะสนใจเฉพาะยอดเงินที่โอนเข้าบัญชีเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วมีอะไรที่เราต้องรู้อีกเยอะเลยค่ะเพราะกว่าเงินจะเข้าบัญชีเราได้นั้นบริษัทต้องมีการคำนวณทั้งฝั่งรายได้ที่พนักงานควรจะได้รับในแต่ละเดือนซึ่งก็อาจจะไม่ใช่แค่เงินเดือนเพียงอย่างเดียวรวมถึงฝั่งเงินที่ต้องหักออกก่อนที่จะโอนเงินให้กับพนักงานเช่นเงินสมทบประกันสังคมเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและภาษีเงินได้เป็นต้นสำหรับใครที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ชีวิตมนุษย์เงินเดือนเป็นเดือนแรกสิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือเงินที่บริษัทจะโอนเข้าบัญชีในวันเงินเดือนออกจะน้อยกว่าเงินเดือนหรือรายได้ที่เราตกลงกับ HR ตอนสัมภาษณ์งานค่ะซึ่งเงินที่ได้และเงินที่หักแต่ละส่วนนั้นมีอะไรบ้างเราสามารถดูได้จากสลิปเงินเดือนของเราเองสลิปเงินเดือนบอกอะไรมากกว่าที่คิดสลิปเงินเดือนของคนทำงานอย่างเรานอกจากข้อมูลพนักงานข้อมูลบริษัทเลขประจำตัวผู้เสียภาษีของบริษัทและวันที่จ่ายเงินเข้าบัญชีแล้วยังมีข้อมูลรายได้และเงินที่พนักงานถูกหักด้วยตัวอย่างเช่นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งทำงานฝ่ายขายมีรายได้และสวัสดิการต่างๆตามสลิปเงินเดือนในเดือนมกราคมดังนี้รายได้รวม 30,000 บาทประกอบด้วยเงินเดือน 15,000 บาทค่าน้ำมันรถเหมาจ่าย 5,000 บาทค่าโทรศัพท์เหมาจ่าย 2,000 บาทค่าคอมมิชชั่นหรือ Incentive 5,000 บาทค่าทำงานล่วงเวลา 3,000 บาทรายการที่หักรวม 1,348 บาทประกอบด้วยเงินสมทบประกันสังคม 750 บาทเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 450 บาทภาษีหักหน้าที่จ่าย 148 บาทดังนั้นจะเหลือเงินได้สุทธิโอนเข้าบัญชีพนักงานในเดือนมกราคมอยู่ที่ 28,652 บาทเห็นไหมคะว่ามีรายละเอียดหลายส่วนเลยที่ซ่อนอยู่ในสลิปเงินเดือนที่ไม่ใช่แค่ยอดเงินโอนเท่านั้นรายได้อาจไม่ใช่แค่เงินเดือนโดยปกติแล้วเราอาจจะคิดว่ารายได้เท่ากับเงินเดือนซึ่งในความเป็นจริงรายได้อาจไม่ใช่แค่ส่วนของเงินเดือนค่ะแต่จะแบ่งเป็นเงินเดือนและรายได้อื่นๆรายได้ส่วนแรกที่พนักงานทุกคนควรได้รับก็คือเงินเดือนถือเป็นฐานรายได้หลักของพนักงานประจำหรือมนุษย์เงินเดือนที่นอกจากจะเป็นรายได้คงที่ไม่สามารถถูกปรับลดได้ง่ายๆแล้วยังถูกใช้เป็นฐานในการคำนวณสิทธิ์หรือสวัสดิการต่างๆด้วยเช่นค่าล่วงเวลาเช่นในกรณีเวลาทำงานปกติอยู่ที่วันละ 8 ชั่วโมงเท่ากับว่าเงินเดือนเฉลี่ยจะอยู่ที่ชั่วโมงละ 62 บาท 50 สตางค์นั่นหมายความว่าจะนำเงินเดือน 15,000 บาทนี้มาหาร 30 วันแล้วก็มาหาร 8 ชั่วโมงค่ะโดยส่วนนี้จะไม่นำรายได้อื่นที่ไม่ใช่เงินเดือนมาคำนวณด้วยดังนั้นถ้าทำงานล่วงเวลาในวันธรรมดาก็จะได้ค่าแรง 1.5 เท่าหรือชั่วโมงละ 93 บาท 75 สตางค์ซึ่งก็มาจาก 62 บาท 50 สตางค์คูณ 1.5 นั่นเองและหากทำงานล่วงเวลาวันละ 2 ชั่วโมงเป็นเวลา 16 วันก็จะได้ค่าล่วงเวลารวมแล้ว 3,000 บาทตามตัวอย่างที่เราเห็นในสลิปเงินเดือนการปรับขึ้นเงินเดือนประจำปีเช่นปีนี้บริษัทให้ขึ้นเงินเดือน 10% พนักงานคนนี้ก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น 1,500 บาทโดยคิดจาก 10% ของเงินเดือน 15,000 บาทโดยไม่ได้นำค่าน้ำมันรถและค่าโทรศัพท์เหมาจ่ายมาคำนวณด้วยแม้ว่ารายได้ส่วนนั้นจะได้รับเท่ากันทุกเดือนเหมือนเงินเดือนก็ตามค่าชดเชยตามกฎหมายแรงงานที่หากถูกบริษัทเลิกจ้างโดยพนักงานไม่ได้ทำความผิดบริษัทต้องจ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวนเท่าของเงินเดือนขึ้นอยู่กับอายุงานเช่นถูกเลิกจ้างตอนอายุงานครบ1ปีแต่ยังไม่ถึง3ปีต้องได้รับเงินชดเชย90วันของค่าจ้างหรือ3เท่าของเงินเดือนซึ่งในกรณีนี้ก็คือ 45,000 บาทหรือนำ 15,000 บาทคูณ3เดือนนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้เงินเดือนยังถูกใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินที่หักเข้ากองทุนประกันสังคมและกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอีกด้วยรายได้ส่วนต่อมาก็คือรายได้อื่นนะคะรายได้อื่นก็คือรายได้ส่วนอื่นๆที่ถูกนำไปรวมกับเงินเดือนเพื่อคำนวณภาษีเงินได้ประจำปีไม่ต่างจากเงินเดือนละค่ะแต่ว่ารายได้อื่นนี้มักไม่ถูกนำไปใช้เป็นฐานในการคำนวณสิทธิ์หรือสวัสดิการอีกทั้งยังเป็นรายได้ที่อาจจะถูกปรับลดหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันตามข้อบังคับของบริษัทหรือตำแหน่งงานที่ทำยกตัวอย่างเช่นค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่าอินเซนทีฟจำนวนเงินที่ได้รับในแต่ละเดือนก็จะขึ้นอยู่กับยอดขายหรือผลงานที่ทำได้ในเดือนนั้นค่าเดินทางหรือค่าโทรศัพท์สำหรับทีมขายหรือคนที่ต้องติดต่อบุคคลภายนอกเป็นประจำรวมไปถึงค่าใบอนุญาตหรือค่าทักษะพิเศษสำหรับตำแหน่งงานเฉพาะทางที่หากมีการย้ายตำแหน่งงานหรือปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรรายได้ส่วนนี้ก็อาจหายไปซึ่งจากตัวอย่างหากพนักงานคนนี้มีการย้ายทีมไปทำงานส่วนที่ไม่ต้องติดต่อลูกค้าอาจจะถูกตัดหรือลดรายได้ที่เป็นค่าน้ำมันและค่าโทรศัพท์เหมาจ่ายรวมไปถึงจะไม่มีรายได้ค่าคอมมิชชั่นหรืออินเซนทีฟรวมแล้วรายได้ก็อาจจะลดลงไปประมาณ 12,000 บาทต่อเดือนเหลือ 18,000 บาทต่อเดือนจากการถูกย้ายทีมนั่นเองเห็นแบบนี้แล้วอย่าลืมกลับไปดูสลิปเงินเดือนของตัวเองนะคะว่ารายได้ของเราเป็นเงินเดือนเท่าไหร่และเป็นรายได้อื่นๆมากน้อยแค่ไหนเงินที่หักหายไปไหนทำไมไม่ได้เต็มเคยสงสัยไหมคะว่าเงินเดือนที่ตกลงกันเท่านี้แต่ทำไมเงินเข้าบัญชีไม่เหมือนที่คุยกันไว้จริงๆแล้วก่อนเงินเดือนออกแต่ละครั้งเมื่อนายจ้างจะโอนเงินเข้าบัญชีพนักงานจะมีเงินบางส่วนที่นายจ้างต้องหักออกจากรายได้ของพนักงานตามกฎหมายหรือข้อบังคับของบริษัทที่กำหนดไว้ซึ่งหลักๆได้แก่เงินส่วนที่หักเพื่อเป็นสวัสดิการเช่นเงินสมทบประกันสังคมเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและเงินส่วนที่หักเพื่อเป็นภาษีหักหน้าที่จ่ายไปไล่ดูทีละส่วนกันเลยนะคะส่วนแรกเงินที่หักเพื่อเป็นสวัสดิการที่พนักงานเอกชนทุกคนต้องถูกหักตามกฎหมายก็คือเงินสมทบประกันสังคมเพื่อรับสวัสดิการจากประกันสังคมเช่นเงินชราภาพยามเกษียณอายุเงินคลอดบุตรและเงินสงเคราะห์บุตรเมื่อมีบุตรเป็นต้นโดยเงินที่หักอยู่ที่ 5% ของเงินเดือนแต่สูงสุดไม่เกิน750 บาทหรือคำนวณจากฐานเงินเดือนสูงสุด 15,000 บาทอย่างเช่นตามตัวอย่างคนเงินเดือน 15,000 บาทก็จะถูกหักประกันสังคม 5% ของเงินเดือนหรือ750 บาทส่วนคนที่เงินเดือนน้อยลงมาอย่าง 10,000 บาทก็จะถูกหักประกันสังคม 5% ของเงินเดือนหรือ500 บาทขณะที่คนที่เงินเดือนสูงกว่า 15,000 บาทเช่นเงินเดือน 30,000 บาทก็จะถูกหักเงินสมทบประกันสังคมที่ 5% ของฐานเงินเดือน 15,000 บาทเท่านั้นหรือเดือนละ750 บาทเท่ากับคนที่ได้รับเงินเดือน 15,000 บาทนั่นเองค่ะอีกส่วนหนึ่งสำหรับเงินที่หักเพื่อเป็นสวัสดิการก็คือเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งถือเป็นเงินหักภาคสมัครใจสำหรับพนักงานของบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพโดยหลังพ้นช่วงทดลองงานพนักงานมีสิทธิ์ตัดสินใจว่าจะขอหักเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือไม่ก็ได้ซึ่งเมื่อสมัครแล้วก็จะถูกหักเงินสะสมเข้ากองทุน 2% ถึง 15% ของเงินเดือนขึ้นอยู่กับข้อบังคับของกองทุนเพื่อออมไว้ใช้ในยามเกษียณโดยเมื่อเลือกหักเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วนายจ้างก็จะช่วยสมทบเงินเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพด้วยตัวอย่างเช่นพนักงานเงินเดือน 15,000 บาทหักเงินเข้ากองทุนอัตรา 3% ของเงินเดือนหรือ450 บาทและหากมีนายจ้างช่วยสมทบให้อีก 3% ของเงินเดือนก็เท่ากับว่าเราจะมีเงินออมเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเดือนละ900 บาททุกๆเดือนจากเงินของเราเพียงครึ่งหนึ่งหรือ450 บาทเท่านั้นเงินอีกหนึ่งส่วนที่บริษัทมีหน้าที่ต้องหักออกจากเงินเดือนเงินโบนัสและรายได้อื่นที่บริษัทจ่ายหรือคาดว่าจะจ่ายให้ในปีนี้ก็คือภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายค่ะโดยบริษัทจะนำเงินเดือนเงินโบนัสและรายได้อื่นที่บริษัทจ่ายหรือคาดว่าจะจ่ายให้ในปีนี้ไปคำนวณภาษีเงินได้ทั้งปีของพนักงานแต่ละคนแล้วเฉลี่ยเป็นรายเดือนเพื่อทยอยหักส่งกรมสรรพากรไปก่อนซึ่งยอดภาษีของแต่ละคนก็จะขึ้นกับจำนวนรายได้ค่าใช้จ่ายตามกฎหมายและค่าลดหย่อนที่ใช้สิทธิ์
โดยจะถูกคำนวณหาเงินได้สุทธิและคำนวณภาษีตามตารางภาษีของสรรพากรค่ะโดยจากตัวอย่างนะคะคนที่มีเงินเดือนและรายได้อื่นๆจากบริษัทรวมกันเฉลี่ยเดือนละ 30,000 บาทหากบริษัทคำนวณเฉพาะค่าลดหย่อนส่วนตัว 60,000 บาทค่าลดหย่อนเงินสมทบประกันสังคมปีละ 9,000 บาทและค่าลดหย่อนเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพปีละ 5,400 บาทภาษีที่คำนวณได้จะอยู่ที่ปีละ 1,780 บาทเฉลี่ยเดือนละ 148 บาทซึ่งจะมีการปัดเศษลงเสมอค่ะสำหรับคนที่มีรายได้จากบริษัทเฉพาะเงินเดือนอย่างเดียวไม่มีรายได้อื่นหากถูกบริษัทหักเงินสมทบประกันสังคมและหักเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่อัตรา 3% ของเงินเดือนภาษีที่ถูกหักนั้นที่จ่ายของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันขึ้นกับเงินเดือนที่ได้รับตามตารางนี้เลยค่ะจากตรงนี้จะเห็นว่าคนที่เงินเดือน 30,000 บาทภาษีจะแตกต่างจากตัวอย่างคนที่รายได้เฉลี่ย 30,000 บาทเนื่องจากว่าจะมีการหักสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่เท่ากันเนื่องจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจะถูกคำนวณจากฐานเงินเดือนไม่ใช่ฐานรายได้ค่ะโดยสิ้นปีพนักงานแต่ละคนนะคะก็จะยังมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีด้วยตัวเองอีกครั้งซึ่งหากระหว่างปีพนักงานมีการใช้สิทธิลดหย่อนภาษีที่บริษัทไม่รู้เช่นลดหย่อนบุตรบิดามารดาดอกเบี้ยบ้านกองทุนหรือประกันลดหย่อนภาษีภาษีสิ้นปีที่คำนวณได้ก็จะน้อยกว่าภาษีรวมที่ถูกบริษัทหักไปพนักงานก็จะสามารถขอคืนภาษีส่วนต่างที่ถูกหักไปคืนมาได้นั่นเองค่ะข้อควรรู้ของมนุษย์เงินเดือนฟังมาถึงตรงนี้จะเห็นว่ามนุษย์เงินเดือนหลายคนที่เคยเข้าใจผิดว่ารายได้ก็คือเงินเดือนและเงินเดือนก็คือเงินที่ได้รับน่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วว่า 1. เงินเดือนไม่เท่ากับเงินที่ได้รับจริงเมื่อเงินเดือนออกบริษัทมีหน้าที่ต้องหักเงินบางส่วนออกจากเงินเดือนก่อนโอนเข้าบัญชีพนักงานเหล่ามนุษย์เงินเดือนที่เพิ่งทำงานหรือย้ายงานในเดือนแรกอาจจะมีความหวังต่อเงินที่จะได้รับคาดเคลื่อนไปจากเงินที่ได้รับจริงๆจึงต้องทำความเข้าใจแล้วก็วางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีอย่าเผลอตัวใช้เงินเกินกว่าที่ได้รับมาโดยเฉพาะคนที่เงินเดือนสูงเงินที่ถูกหักก็จะมากตามไปด้วยจากอัตราสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งก็อยู่ที่ 2-15% ของเงินเดือนและฐานภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาที่มีอัตราสูงสุดถึง 35% 2. ฐานรายได้ไม่ใช่ยอดเงินที่โอนโดยรายได้ที่ระบุในสลิปเงินเดือนไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนรายได้เหมาจ่ายอื่นค่าล่วงเวลาซึ่งเป็นยอดเงินก่อนถูกหักเงินนั้นจะถูกใช้เป็นฐานเงินได้ในการคำนวณและยื่นภาษีแก่กรมสรรพากรโดยส่วนเงินที่ถูกหักไปนั้นมักจะนำมาเป็นค่าลดหย่อนได้เช่นเงินสะสมประกันสังคมเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือแม้แต่ภาษีที่ถูกหักไปล่วงหน้าก็สามารถนำมาเครดิตเพื่อให้เหลือจ่ายภาษีที่น้อยลงหรือขอคืนได้ด้วยค่ะและยอดรายได้ก่อนหักเงินค่าต่างๆนั้นสถาบันการเงินส่วนใหญ่ก็มักใช้เป็นฐานในการพิจารณาอนุมัติวงเงินสินเชื่อให้กับลูกค้าที่ไปขอกู้ด้วยไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อบ้านหรือว่าสินเชื่อรถยนต์เป็นต้นสิ่งที่ควรทำวันเงินเดือนออกจุดเด่นหลักของมนุษย์เงินเดือนก็คือรายได้ค่อนข้างคงที่เท่ากันแทบทุกเดือนการจัดสรรเงินที่ได้รับในวันเงินเดือนออกจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายกว่าคนที่ทำอาชีพอื่นและนี่ก็คือ4อย่างที่ควรทำในวันเงินเดือนออกค่ะ 1. ออมก่อนใช้ให้เป็นอัตโนมัติเก็บเงินให้ได้อย่างน้อย 10-20% ของรายได้เช่นได้รับรายได้ 30,000 บาททุกเดือนดังนั้นควรตั้งเป้าหมายเก็บเงินให้ได้อย่างน้อยเดือนละ 3,000 ถึง 6,000 บาทโดยอาจตั้งคำสั่งโอนเงินไปเก็บไว้อีกบัญชีหนึ่งอย่างบัญชี e-saving ที่มีดอกเบี้ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์หรือลงทุนในกองทุนล่วงหน้าแบบอัตโนมัติจำนวนครั้งละ 3,000 ถึง 6,000 บาทในวันที่เงินเดือนออกทุกเดือนเช่นวันที่ 30 เป็นต้น2. การเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายคงที่โดยแยกบัญชีเฉพาะเพื่อการไว้จ่ายค่าใช้จ่ายคงที่หรือที่ต้องจ่ายในจำนวนที่แน่นอนทุกเดือนเช่นค่าผ่อนหนี้ค่าเช่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตหรือค่าเบี้ยประกันเป็นต้น 3. กำหนดบัดเจ็ตใช้จ่าย
โดยธรรมชาติค่าใช้จ่ายประจำวันหลักๆของมนุษย์เงินเดือนในแต่ละเดือนมักจะมีความใกล้เคียงกันค่ะดังนั้นการกำหนดบัดเจ็ตหรือว่างบประมาณสำหรับการใช้จ่ายส่วนใหญ่จึงทำได้ง่ายกว่าอาชีพอื่นเช่นค่าเดินทางที่อาจจะประกอบไปด้วยค่าทางด่วนค่ารถไฟฟ้าค่ารถประจำทางที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันทุกวันส่วนค่าน้ำมันรถแม้จะมีขึ้นมีลงบ้างแต่ก็พอจะประมาณการได้จากค่าน้ำมันหน้าปั๊มณปัจจุบันค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าที่ถ้าวิถีในการใช้ชีวิตอยู่บ้านไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปมากนักหรือมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายส่วนนี้ในแต่ละเดือนก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะค่าอาหารที่หากไม่นับการไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือเพื่อนที่ทำงานก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายที่ประมาณการได้จากร้านอาหารที่ทานเป็นประจำ 4. จัดสรรเงินที่เหลือหลังจากการเงินออมการเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็พอจะรู้ว่าเงินเดือนที่เพิ่งเข้ามาจะเหลือตอนปลายเดือนสักเท่าไหร่และเพื่อไม่ให้เงินเดือนที่ควรจะเหลือนั้นถูกนำไปใช้จ่ายซะก่อนก็ควรการเงินนั้นไปทำ1 ใน 2เรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเดือนอย่างแรกก็คือโปะหนี้ไม่ว่าจะเป็นบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อบ้านที่มีอยู่2ก็คือออมเงินหรือลงทุนในทางเลือกที่ตัวเองชื่นชอบหรือลงทุนอยู่แล้วในปัจจุบันฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะมนุษย์เงินเดือนหลายคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะว่าเงินเดือนไม่ได้เท่ากับเงินที่เรารับจริงนะคะเพราะว่าอาจจะมีรายได้อื่นๆเพิ่มมาด้วยส่วนฐานรายได้ก็ไม่ใช่เงินที่จะเข้าบัญชีมาเต็มๆเลยนะคะเพราะว่ามีหักค่าใช้จ่ายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นกองทุนประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือแม้แต่ภาษีรวมถึงมี4อย่างที่เราควรทำในวันที่เงินเดือนออกจำกันได้ไหมคะอย่างแรกก็คือออมก่อนใช้ให้เป็นอัตโนมัตินะคะอย่างที่2ก็คือการเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายคงที่3ก็คือกำหนดบัดเจ็ตค่าใช้จ่ายนะคะและสุดท้ายก็คือจัดสรรเงินที่เหลือโดยเฉพาะการจัดการหนี้สินค่ะอย่าลืมนำไปปรับใช้กันด้วยนะคะส่วนเดือนหน้ามาเจอกันใหม่นะคะกับซีรีส์เรื่องเงินต้องรู้ของมนุษย์เงินเดือนจะมาไขข้อข้องใจค่ะว่าเราได้อะไรจากประกันสังคมที่หักเงินเราไปบ้าง